if you have 25 hours per day while everybody else continue to have 24 hours what would you do with that 1 hour ถ้าคุณมีเวลา25ชั่วโมงใน1วันโดยที่คนอื่นยังมี24ชั่วโมงคุณจะทำอะไรกับ1ชั่วโมงนั้นถ้าเป็นฉันจะเรียนโปรแกรมมิ่ง1ชั่วโมงเรียนโปรแกรมมิ่งลองคิดดูนะคะถ้าฉันเรียนโปรแกรมมิ่งทุกวัน1ชั่วโมง1ปีฉันก็เรียน360ชั่วโมง2ปีฉันก็เรียนประมาณ700ชั่วโมงและนั่นก็หมายความว่าฉันก็จะเก่งโปรแกรมมิ่งเพราะว่าฉันคิดว่าถ้าฉันเก่งโปรแกรมมิ่งฉันจะหางานได้เยอะแล้วฉันก็จะมีเงินฉันจะทำงานออนไลน์ได้ดีขึ้นแล้วก็หาเงินง่ายขึ้นแล้วคุณล่ะถ้าเป็นคุณจะทำอะไรกับ1ชั่วโมงนั้น